สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูขนมจีนน้ำยาทูน่าค่ะเป็นขนมจีนสูตรที่ทำง่ายรวดเร็วแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะคะก่อนอื่นเลยเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะสำหรับส่วนผสมของขนมจีนน้ำยาทูน่านะคะก็จะมีทูน่าในน้ำแร่นะคะบีบน้ำออกนะคะลูกชิ้นปลากะทิพริกแกงแดงนะคะหรือว่าพริกแกงเผ็ดกระชายหั่นเป็นท่อนเล็กๆนะคะจะได้โขลกง่ายน้ำปลาและน้ำตาลทรายค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะการทำน้ำยาทูน่านะคะอันดับแรกนะคะเราจะใช้วิธีที่ง่ายมากๆก็คือใช้พริกแกงแดงแต่ว่าจะโขลกกระชายเพิ่มเข้าไปในพริกแกงนะคะเพราะว่าน้ำยาขนมจีนเนี่ยเราจะขาดกระชายไม่ได้เลยนะคะก็โขลกให้ละเอียดเลยค่ะกระชายนะคะให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนเพื่อที่จะให้โขลกง่ายนะคะอาจจะใช้ช้อนขูดปอกเปลือกสักนิดนึงนะคะแล้วก็โขลกให้ละเอียดค่ะพอละเอียดแล้วนะคะเราก็จะใส่พริกแกงลงไปเป็นพริกแกงแดงนะคะก็โขลกลงไปด้วยพริกแกงนะคะถ้าเกิดใครอยากจะทำเองนะคะก็เข้าไปดูได้ในคลิปนะคะเพราะเคยมีทำเอาไว้ก็คือน้ำยากะทินะคะก็ไม่ต้องโขลกเยอะนะคะเพราะว่ามันละเอียดอยู่แล้วก็แค่ผสมให้เข้ากันจากนั้นเราก็จะใส่เนื้อปลานะคะก็คือปลาทูน่าเป็นทูน่าในน้ำแร่นะคะหรือว่าใครจะใช้ทูน่าในน้ำเกลือก็ได้แต่ว่ามันจะมีรสเค็มหน่อยก็คือจะต้องลดปริมาณน้ำปลาลงนะคะก็บีบน้ำออกนะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลยอันนี้จะง่ายมากเราไม่ต้องไปต้มปลาเองแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อหรืออะไรอย่างนี้นะคะใช้เป็นปลาทูน่าไปเลยพอเราตำไปได้สักพักหนึ่งนะคะเนื้อปลาจะมีลักษณะที่ฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะก็คือผสมกับเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำยาทูน่ากันได้เลยค่ะการทำน้ำยาทูน่านะคะหลังจากที่เราโขลกพริกแกงกับทูน่าเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเตรียมตัวน้ำยากันนะคะก็ใส่กะทิลงไปนิดนึงเดี๋ยวรอให้มันร้อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราจะใส่ตัวเครื่องที่เราโขลกเอาไว้ลงไปจริงๆถ้าใช้กะทิสดอะค่ะก็จะใช้หัวกะทิผัดกับเครื่องแกงเนาะแต่นี้พอใช้กะทิกล่องก็ใช้กะทินี่แหละได้เหมือนกันหรือบางคนอาจจะเอาไปผัดกับน้ำมันก่อนก็ได้เพื่อให้เครื่องแกงหอมโอเคเริ่มร้อนแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปผัดอย่าใช้ไฟแรงนะคะเพราะว่าเครื่องแกงเนี่ยมันเป็นสมุนไพรเนาะแล้วเราก็โขลกไว้จนละเอียดแล้วมันก็จะไหม้ได้ง่ายพอแห้งนะคะก็ทยอยเติมกะทิลงไปทยอยเติมนะคะแล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆอย่างที่บอกก็คืออย่าใช้ไฟแรงระวังไหม้นะคะทีนี้เราก็เติมกะทิให้หมดได้เลยนะคะเข้มข้นมากถ้าเกิดมีลักษณะข้นเกินไปอาจจะเติมน้ำได้นะคะเติมน้ำลงไปนิดนึงได้แต่ของปอก็โอเคทีนี้เราก็จะปรุงรสนะคะใส่น้ำปลาลงไปค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงเดี๋ยวรอให้เดือดสักนิดค่ะพอน้ำยาของเราเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่ลูกชิ้นปลาลงไปอันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ตามชอบนะคะถ้าใครแบบไม่อยากได้ลูกชิ้นปลาก็ไม่ต้องใส่ก็ได้โอเคคนให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราต้มต่ออีกสักประมาณ1 นาทีค่ะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ
ร็จแล้วนะคะน้ำยาทูน่าของเรานะคะรับประทานกับขนมจีนผักสดผักดองนะคะแล้วก็ไข่ต้มนะคะทำง่ายมากๆนะคะวัตถุดิบก็มีนิดเดียวนะคะไม่เยอะด้วยนะคะสำหรับวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะวันนี้ปอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ